สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์เนี่ยออกมาแถลงภาวะสังคมไทยนะครับในไตรมาส 4 2566 นะครับแล้วก็ทั้งปี 2566 มีประเด็นน่าสนใจ 2 เรื่องก็คือ 1. เรื่องของแรงงานกับ 2. เรื่องของหนี้ภาคครัวเรือนนะครับโดยในส่วนของประเด็นด้านของแรงงานเป็นไงบ้างครับน้องงามครับคุณดนุชาบอกเอาไว้เลยค่ะว่าสัดส่วนแรงงานที่เป็นแรงงานไร้ฝีมือนะคะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นคือในปี 2560 ไทยเนี่ยมีแรงงานกลุ่มนี้คือแรงงานกลุ่มไร้ฝีมืออยู่ 26.2% แต่เมื่อถึงปี 65 ปรากฏว่าแรงงานในกลุ่มนี้อะค่ะอัตราเพิ่มขึ้น 43.6% เกือบ 100% นะเกือบ 100% เลยขณะที่สถานประกอบการไทยส่วนใหญ่ยังคงต้องใช้แรงงานที่มีทักษะพื้นฐานนี่ก็เลยเป็นข้อจำกัดประการหนึ่งด้วยล่ะค่ะที่ทางไทยเองจะปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมการผลิตไปสู่อุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงสุดนะคะจึงจำเป็นต้องเร่งพัฒนาทักษะเชื่อมโยงไปถึงรายได้ของแรงงานตามทักษะที่จะเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะไปฟังกันค่ะครับในเรื่องของแรงงานนะครับประเด็นที่ต้องให้ความสำคัญในช่วงถัดไปก็คือว่าในอย่างที่เราทราบกันนะครับปัญหาเศรษฐกิจไทยนี่เป็นเรื่องของการโครงสร้างของอุตสาหกรรมการผลิตนะฮะซึ่งถ้าเราไปดูในสัมมโนธุรกิจและอุตสาหกรรมนะครับจะเห็นว่าสัดส่วนของแรงงานที่เป็นแรงงานไม่มีฝีมือเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับในปี 60 เนี่ยเรามีแรงงานที่ไม่มีฝีมืออยู่ที่ 26.2% แต่ในปี 65 เนี่ยปรับเพิ่มเป็น 43.6%ในขณะที่สถานประกอบการไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังคงต้องการแรงงานที่เป็นทักษะพื้นฐานนะครับเพราะฉะนั้นก็ดีก็จะเป็นข้อจำกัดอันหนึ่งนะครับในการที่เราจะปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมการผลิตของเราไปสู่อุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีสูงขึ้นนะเพราะฉะนั้นต้องมีการเร่งในการที่จะพัฒนาทักษะซึ่งก็จะเชื่อมโยงไปที่เรื่องของรายได้นะครับของแรงงานตามทักษะที่จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับครับนอกจากจำนวนแรงงานไร้ฝีมือจะเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยโอ้โหเพิ่มขึ้นกับ 100% น้องอามแล้วอย่างนี้เราบอกว่าเรากำลังจะไปสู่อุตสาหกรรม AI ได้ไงเนี่ยนะในเมื่อแบบนะเขาเรียกว่าอะไรนะครับบรรดาแรงงานของเราเนี่ยยังไม่มีฝีมือเลยเนี่ยนะครับบอกว่านอกเหนือจากจำนวนแรงงานไร้ฝีมือจะเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยไอ้การขาดแคลนแรงงานในระดับปวชและปวสหรืออนุปริญญาเนี่ยก็ยังเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทยนะเนื่องจากปัจจุบันนี้ตำแหน่งงานว่างสำหรับแรงงานในกลุ่มนี้เนี่ยอยู่ในระดับที่สูงถึง68เท่าอันนี้ก็คือปวชนะปวสหรืออนุปริญญาเนี่ยนะครับมันก็ขาดแคลนสูงถึง70เท่าอ่ะดังนั้นแม้ว่าองค์กรต่างๆกำลังจะมีการปรับตัวเพื่อนำ AI เข้ามาใช้แต่ก็มีประเด็นเรื่องของแรงงานนะจึงจำเป็นจะต้องเร่งผลิตแรงงานในกลุ่มนี้นะไม่ว่าจะเป็นการอัพสกิลรีสกิลหรือว่าการจัดหาแรงงานรุ่นใหม่เพื่อที่จะเข้ามารองรับกับเทคโนโลยี AI ในช่วงต่อไปก็ต้องทำครับไปฟังเสียงครับการขาดแคลนแรงงานในระดับปวชและปวสก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่นะครับถ้าเราดูในส่วนของการตำแหน่งงานว่างต่อผู้สมัครงานนะครับจะเห็นว่าใน2ส่วนนี้เนี่ยมีสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงนะครับตำแหน่งงานที่ว่างอยู่กับผู้สมัครเนี่ยต่างกันอยู่ที่ประมาณ 6.8 เท่านะครับในปวชแล้วก็ปวสเนี่ยหรือว่าอนุปริญญาเนี่ยอยู่ที่ 7.1 เท่านะครับเพราะฉะนั้นในช่วงถัดไปเนี่ยจากการเข้ามาของตัว AI นะครับอย่างที่ท่านทราบกันว่าธุรกิจส่วนใหญ่ก็เริ่มมีการปรับตัวที่จะนำเอา AI เข้ามาใช้ในการทำธุรกิจในยุคปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปดูการประเมินองค์กรนะครับในระดับองค์กรเนี่ยในแง่ของการปรับตัวเนี่ยก็มีการดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็สร้างความพร้อมของตัวองค์กรอยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าปัญหาสำคัญก็คือเรื่องของตัวบุคลากรนะครับที่ยังคงขาดบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับแล้วก็ในเรื่องของผู้เชี่ยวชาญที่ทำเรื่องของ artificial intelligence เนี่ยก็มีการอัตราการย้ายงานค่อนข้างสูงเพราะว่าเป็นที่ต้องการของตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เองเนี่ยคงต้องเร่งในการที่จะผลิตบุคลากรในส่วนนี้ออกมานะครับทั้งคงต้องมีมาตรการทั้งในส่วนที่เป็นการ up skill re skill นะครับในตลาดแรงงานแล้วก็การผลิตแรงงานรุ่นใหม่นะฮะให้มีทักษะที่จะมาใช้ตัว artificial intelligence เนี่ยในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจไทยแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมของเราเนี่ยสามารถที่จะขยับตัวไปสู่เทคโนโลยีการใช้เทคโนโลยีที่สูงขึ้นได้นะครับตรงนี้น่าสนใจนะผมว่าถ้าคนในรัฐบาลฟังสภาพัฒน์นะครับฟังท่านอนุชาพูดประเด็นนี้เนี่ยนะ
คือเราต้องปรับทัศนคติของพ่อแม่ผู้ปกครองนะที่บอกว่าไม่ได้ไม่ดีก็จะส่งลูกให้จบปริญญาใช้ความปริญญานะไม่ใช่ปริญญานะจบปริญญาเนี่ยจบปริญญามาแล้วไงครับตกงานหมดตกงานหมดให้ทำยังไงดีก็นี่ไงต้องมาเรียนปวชปวสอนุปริญญาครับน้องอามถูกไหมตำแหน่งงานขาดแต่ไม่รู้เท่าไหร่แต่ไม่มีคนไปเรียนไม่มีคนไปเรียนนะครับเพราะพ่อแม่อยากให้ลูกจบปริญญาแล้วไปถ่ายรูปรับปริญญากันอะไรต่ออะไรพวกนั้นคือค่านิยมพวกนี้รัฐบาลต้องปรับใหม่หมดต้องให้ทัศนคติใหม่กับประชาชนคนไทยบอกว่าเฮ้ยตำแหน่งงานว่างเนี่ยระดับปวชปวสเนี่ยมันขาดแคลนเยอะมากแต่ว่าทำไมยังทะลุ่มทะลุยเรียนปริญญากันอยู่นะครับอันเนี้ยรัฐบาลต้องประชาสัมพันธ์อย่างหนักหน่วงครับอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องการจ้างงานที่ชะลอตัวลง 2.3% อันนี้เป็นผลมาจากการส่งออกที่ชะลอตัวนะคะหรือเปล่าค่ะคุณดนุชาเองก็ได้พูดเอาไว้ถึงตัวเลขการส่งออกเมื่อปี 2566 ด้วยนะคะที่จะเห็นตัวเลขชะลอตัวลงมาตลอดเลยค่ะและเพิ่งจะขยับตัวขึ้นในช่วง3เดือนสุดท้ายของปีไปฟังค่ะงานค่อนข้างสูงเพราะว่าเป็นที่ต้องจริงๆถ้าดูตัวเลขการส่งออกถ้าปีที่แล้วนะครับก็ชะลอตัวลงมาตลอดนะครับแล้วก็มาขยับขึ้นในช่วง3เดือนสุดท้ายนะฮะส่วนหนึ่งก็คงเป็นภาวะจากภายนอกด้วยนะครับเรื่องของการส่งออกแต่ว่าตัวแรงงานเนี่ยผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางภาคการผลิตเองก็มีการนำเอาเทคโนโลยีออโตเมชันต่างๆเข้ามานะครับก็ทำให้มีการลดกำลังแรงงานลงด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ทำให้แรงงานในภาคการผลิตเนี่ยมีการปรับตัวลดลงในช่วงที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะว่าการส่งออกที่ลดลงเนี่ยการจ้างแรงงานก็เลยลดลงตามไปด้วยน้องอามถูกไหมนะครับอันนี้ก็มันก็รีเลทกันแล้วก็เราก็พูดอยู่ตลอดเวลาขายของไม่ได้ก็ไม่มีการส่งออกไม่มีการส่งออกก็ไม่มีการผลิตไม่มีการผลิตก็ไม่มีการจ้างงานหรือจ้างงานลดลงถูกไหมครับนี่เป็นเรื่องของแรงงานที่เมื่อวานนี้ทางสภาพัฒน์มีการแถลงมาทีนี้นอกเหนือจากเรื่องแรงงานแล้วเนี่ยยังมีประเด็นเรื่องของหนี้ครัวเรือนด้วยครับน้องงามครับหนี้ครัวเรือนจากข้อมูลไตรมาส 3/2566 นะคะหนี้ครัวเรือนมีจำนวนอยู่ที่16 ล้านบาทเพิ่มขึ้นไป 3.3% ถ้าไปเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนค่ะเพราะว่าการขยายตัวชะลอลงเล็กน้อยค่ะครัวเรือนเริ่มมีการชะลอการก่อหนี้ในทุกประเภทสินเชื่อโดยเฉพาะสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์หรือว่าสินเชื่อยานยนต์นะครับที่มีการลดลงอันนี้ก็น่าจะมาจากมาตรการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการเร่งให้ธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยดำเนินการในแง่ของ responsible lending นะครับเพื่อที่จะสร้างวินัยสร้างความรอบคอบในการปล่อยสินเชื่อเพื่อที่จะเป้าหมายคือเพื่อที่จะต้องการลดหนี้ครัวเรือนลงแล้วเนี่ยเรื่องของการนะครับบอกว่าสะท้อนถึงการชะลอการก่อหนี้ของครัวเรือนในทุกประเภทสินเชื่อนะครับโดยเฉพาะสินเชื่อสังหาริมทรัพย์และสินเชื่อยานยนต์เนี่ยนะบอกว่าที่มีการปรับตัวลดลงเนี่ยหลายคนก็ดีใจนะแต่ว่าถ้าคนเขาตั้งข้อสังเกตเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าถูกปฏิเสธสินเชื่อหรือเปล่าเลยไม่สามารถก่อหนี้เพิ่มได้เงินน้องงามมันก็เลยกลายเป็นตัวเลขการก่อหนี้เนี่ยมันลดลงใช่ไหมนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับน่าสนใจมากอย่างไรก็ตามครับต่างๆทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับก็ไปดูกันเมื่อสภาพัฒน์พูดถึงรถแล้วเนี่ยนะครับก็เห็นบอกว่ารถยึด 30,000 คันต่อเดือนนะครับหนี้ครัวเรือนดันหนี้ครัวเรือนกระฉูดถึง 16.2 ล้านบาทเมื่อวานนี้ก็แถลงข่าวนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสัมภาษณ์หลังจากที่มีการแถลงครับคุณดนุชาเนี่ยแหละค่ะที่พูดเอาไว้นะคะว่านี่ที่มีการค้างชำระ 1-3 เดือนนะคะเพราะว่าภาพรวมในสัดส่วนนี้ต่อสินเชื่อรวมยังทรงตัวที่ 6.7% แต่ว่านี่ที่มันไปเกี่ยวข้องกับสินเชื่อยานยนต์อยู่ระดับที่สูงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยค่ะเนื่องจากว่าเรื่องของสถานการณ์คุณภาพหนี้ยานยนต์ดังกล่าวด้วยสอดคล้องกับข้อมูลที่ได้มาการยึดรถยนต์ในสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยในปี 2566 เพิ่มขึ้น 25,000 ถึง 30,000 คันต่อเดือนเพิ่มจากปี 65 ที่มียอดยึดประมาณ 20,000 คันต่อเดือนอีกด้วยนะคะดังนั้นถ้าดูในส่วนของสินเชื่อที่กล่าวถึงเป็นพิเศษคือ SML เนี่ยนะคะอาจจะกลายเป็นหนี้เสียได้ในอนาคตสินเชื่อยานยนต์จะอยู่ที่ 14.55% ยังมีสินเชื่อที่อยู่อาศัย 4.45% อีกด้วยนะคะยังไม่รวมสินเชื่อบัตรเครดิต 4.5% สินเชื่อส่วนบุคคลอีก 4.48% ทั้งหมดนี้สุ่มเสี่ยงนะคะธนาคารพาณิชย์ต้องเร่งติดตามดูค่ะว่ากลุ่มเสี่ยงนี้ต้องทำการปรับโครงสร้างหนี้หรือไม่ก่อนทุกอย่างจะเป็นหนี้เสียค่ะเพ
เพราะว่านอกจากนี้รถยนต์แล้วยังมีสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ที่ณตอนนี้อย่างที่บอกไปว่าชะลอตัวลงด้วยนะคะก็เสนอมาตรการต่างๆแล้วค่ะให้ผ่อนปลนมาตรการกำกับดูแลสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยนะคะเพราะถ้าไปดูตัวเลขอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะที่เหลือจากการขายตลอดปี 2566 มีจำนวนอยู่ที่ 29,486 หน่วยคิดเป็นเพิ่มขึ้น 13.7%ถ้าเราเอาตัวเนี้ยไปเทียบกับปี 65 นะคะก็จะแบ่งสัดส่วนค่อนข้างเยอะเลยค่ะว่าบ้านคอนโดเนี่ยเหลือขายกว่าประมาณ 300,000 หน่วยค่ะบ้านจัดสรรอยู่ที่ 126,210 หน่วยเพิ่มขึ้นมาอีก 8.7% คอนโดมิเนียมค่ะ 83,276 หน่วยเพิ่มขึ้นมา 22.4%มูลค่าของหน่วยเหลือขายรวมอยู่ที่ 1.16 ล้านบาทเพิ่มขึ้นไป 27% นะคะอันนี้มันหนักมากนะเนี่ยดูตัวเลขบนกระดานนะครับว่าอาคารชุดในปี 65 เนี่ยหรือคอนโดมิเนียมเนี่ยเหลือขายเพียงแค่ 68,000 หน่วยนะพอมาปี 66 เนี่ยก็คือเหลือ 83,000 กว่าบ้านจัดสรรจากเดิมนะครับปี 65 เนี่ยเหลือประมาณ 116,000 กว่าหน่วย แต่ปีนี้ปี 66 เนี่ยนะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยเหลือ 126,000 กว่าหน่วยนะครับแล้วก็รวมมูลค่าทั้งสิ้นในปี 65 เนี่ยมูลค่าอยู่เพียง 900,000 กว่าล้านนะแต่พอปี 66 เนี่ยอัดขึ้นมาถึงนะครับ 1.1 ล้านอ่ะคือมันเยอะมากนะครับถามว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับก็เนื่องจากว่าสถานการณ์การก่อหนี้ของประเทศไทยเนี่ยก็เป็นไปตามรายงานของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับที่บอกว่ามกราคมที่ออกมาแถลงเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยบอกว่าสถานการณ์เศรษฐกิจเดือนมกราคมเนี่ยแม้จะปรับตัวดีขึ้นนะครับจากเดือนธันวาคมปี 2566 แต่ว่าการขยายตัวดังกล่าวเนี่ยยังอยู่ในระดับต่ำหลายอุตสาหกรรมถูกกดดันจากความต้องการของตลาดโลกที่ฟื้นตัวช้าสินค้าโครงคลังประเทศผู้นำเข้าอยู่ในระดับสูงปัญหาที่เกิดจากปัจจัยโครงสร้างภายในของประเทศไทยเองเช่นเมื่อสักครู่นี้นะครับแรงงานขาดแคลนในกลุ่มปวชปวสแล้วก็แรงงานไร้ฝีมือหรือว่า unskilled labor เนี่ยโอ้โหมันเพิ่มขึ้นกับ 100% น่ะเพราะฉะนั้นถามว่าเจ้ากำลังซื้อมาจากไหนนะครับแล้วก็ตัวเลขหนี้ครัวเรือนที่สภาพัฒน์ประกาศที่แถลงมาเมื่อวานเนี่ยมันก็แสดงเห็นว่าบอกว่าแม้ว่าคนไทยจะก่อหนี้ลดลงแต่ภาพรวมของหนี้ครัวเรือนต่อ GDP ของคนไทยเนี่ยยังอยู่ในระดับที่เกินกว่า190อันนี้ถือว่าเป็นระดับที่สูงมากนะครับแต่ว่าที่สภาพัฒน์บอกว่าคนไทยก่อหนี้ลดลงเนี่ยอัตราการลดลงดังกล่าวโดยเฉพาะการก่อหนี้ในระบบเนี่ยน่าจะมีสาเหตุมาจากกู้ไม่ผ่านนะครับข้อมูลจาก AP Thailand บอกว่ามีอยู่4ประการคืออะไรครับน้องงามครับติดแบ็คลิสต์เครดิตบูโรที่มาของรายได้ไม่ชัดเจนมีหนี้ที่ต้องผ่อนชำระมากเกินไปนะคะคะแนนเครดิตไม่เพียงพอตรงนี้คะแนนที่ธนาคารให้ผู้ยื่นกู้มาจากการรวบรวมข้อมูลทางการเงินของผู้กู้ทั้งหมดเลยนะคะแสดงความน่าจะเป็นในการชำระหนี้คืนว่าชำระหนี้ได้หรือเปล่าในอนาคตประมวลผลออกมาโดยบริษัทข้อมูลเครดิตค่ะใช่โดยจำนวนของผู้ยื่นกู้แล้วไม่ผ่านเนี่ยผู้บริหารของบริษัทนะคะยกตัวอย่าง property นะคะก็บอกว่ามีอัตราที่สูงกว่า70%เลยค่ะนะครับแล้วก่อนหน้านี้ศูนย์ข่าวทำเนียบรัฐบาลก็มีการเผยแพร่ข้อมูลของศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์มีการประเมินทิศทางตลาดที่อยู่อาศัยปี 2566-67 นะครับบอกระบุว่าภาพรวมในปี 2566 เนี่ยน่าจะมีการปรับตัวลดลงนะครับทั้งฝั่งอุปสงค์และฝั่งอุปทานเมื่อเทียบกับปี 2565 นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยดูแล้วนะครับก็อย่างที่บอกแล้วว่าแม้สถานการณ์ของปีนี้นะก็คือว่าผู้ขายก็อยากจะขายผู้ซื้อก็อยากจะซื้อแต่ว่าไปกู้แล้วมันไม่ผ่านมันจะทำยังไงต้องทำถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับเป็นภาพรวมๆที่เกี่ยวข้องนะครับกับคนไทยนะกับที่สภาพัฒน์แถลงเมื่อวานนี้นะเราก็หยิบรวบรวมมาอย่างไรก็ตามนะครับตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าสนใจแล้วก็เกี่ยวข้องกับคุณผู้ชมนั่นคือเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อใช่ไหมเมื่อเช้านี้นะครับทางสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าของกระทรวงพาณิชย์นะก็ออกมาเปิดเผยถึงตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนกุมภาพันธ์ก็ยังติดลบอยู่ก็ยังติดลบอยู่นะครับเหตุผลที่ติดลบอยู่เดี๋ยวมาดูกันว่ามันติดลบตรงไหนอย่างไรแบบไหนครับน้องงามครับก็ต้องมาดูกันค่ะคุณภูลพงศ์นะคะในนาภากรค่ะผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าเพิ่งแถลงเลยค่ะแล้วก็พูดถึงปัญหาเงินเฟ้อที่ติดลบนะคะช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาติดลดลงไป 0.77% นะคะลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นเดือนที่5แล้วค่ะสาเหตุสำคัญต้องมาดูกันที่ราคาสินค้าในกลุ่มของอาหารสด
มาตรการการช่วยเหลือของภาครัฐนะคะเช่นเรื่องมาตรการเรื่องค่าไฟฟ้านั่นเองนะคะสาเหตุที่เป็นส่วนหนึ่งก็คือน้ำมันค่ากระแสไฟฟ้าราคายังต่ำกว่าเดือนเดียวกันของปี 2566 จากมาตรการช่วยเหลือของภาครัฐประกอบกับฐานราคาเดือนกุมภาพันธ์ในปีที่ผ่านมานะคะที่เขาใช้ตัวเลขคำนวณเงินเฟ้ออยู่ระดับที่สูงด้วยค่ะนี่ก็เป็นส่วนทำให้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปลดลงสำหรับสินค้าบริการอื่นๆราคาเคลื่อนไหวในทิศทางปกติค่ะไปฟังเสียงกันค่ะเริ่มจากดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปเดือนกุมภาพันธ์เท่ากับ 107.22 เมื่อเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ที่ 108.05 ก็ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปลดลงร้อยละ 0.77 อันนี้ก็เป็นการลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 5 นะครับ ปัจจัยสำคัญก็ยังคงมาจากการลดลงของราคาอาหารสดทั้งเนื้อสัตว์และผักสดรวมถึงราคาน้ำมันดีเซลและค่ากระแสไฟฟ้าซึ่งยังต่ำกว่าเดือนเดียวกันของปี 2566 ที่ผ่านมาประกอบกับฐานราคาเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วที่เราใช้คำนวณเงินเฟ้ออยู่ในระดับสูงก็มีส่วนสำคัญทำให้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปลดลงส่วนสินค้าและบริการอื่นๆราคาก็ยังคงเคลื่อนไหวในทิศทางปกติมาดูกันนะคะสรุปดัชนีเศรษฐกิจการค้าฟังมากปวดหัวไปดูเพจดีกว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปนะคะแล้วก็ดัชนีผู้บริโภคทั่วไปด้วยค่ะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับดูบรรทัดแรกเลยก็แล้วกันเงินเฟ้อทั่วไปนะครับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยดัชนีอยู่ที่ 107.22 นะครับถ้าเทียบเดือนต่อเดือนแล้วนะครับปรากฏว่าก็เพิ่มขึ้นนะ 0.2 นะครับแต่ว่า 0.2% นะแต่ถ้าเทียบปีต่อปีเนี่ยมันติดลบไป 0.77 อย่างที่น้องอาร์มพูดไว้แล้วก็ถ้า average on average นะครับก็คือ2เดือนก็คือมกราคมกุมภานะครับของปีนี้เนี่ยไปรวมกับ2เดือนมกราคมกุมภาของปี2565แล้วก็หารด้วย2เนี่ยมันจะติดลบถึง 0.94% นะอันนี้ก็คือดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปนะครับอันนี้ก็เป็นกุมภาพันธ์67ถ้าไปเทียบกับ66จะเห็นได้ว่ากุมภาพันธ์67เนี่ยนะครับตัวเลขดัชนีเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะมกราคมอยู่ที่ 106.98 แต่ว่ากุมภาเนี่ย 107.22 นะครับแต่ว่าถ้าเทียบนะครับเดือนต่อเดือนเนี่ยเท่ากันถ้าปีต่อปีนะครับปรากฏว่าเดือนกุมภาเนี่ยลดลงนะครับแล้วก็ถ้าเทียบนะครับ2เดือนกับ2เดือนเนี่ย2เดือนปีนี้กับ2เดือนปีที่แล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นการลดลงนะครับแต่ว่าถ้าเงินเฟ้อพื้นฐานนะครับเรื่อง core CPI นะครับบรรทัดถัดมาเนี่ยที่ดึงนะครับหมวดอาหารสดนะครับแล้วก็พลังงานออกเนี่ยนะก็ปรากฏว่าดูเฉพาะอันนี้ก็แล้วกันนะครับดู year on year ก็แล้วกันก็บวกขึ้น 0.43% เพราะฉะนั้นอันเนี้ยนะครับมันคือเขาบอกว่ามัน core CPI เนี่ยมันคือตัวเลขเงินเฟ้อที่แท้จริงดังนั้นเนี่ยมันไม่ติดลบแต่บรรทัดบนเนี่ยติดลบไป 0.77 เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขานำเรื่องของพลังงานเนี่ยเข้ามานะครับเข้ามาประกอบกันทีนี้เราไปดูตัวหนึ่งดัชนีราคาผู้ผลิตอันนี้ก็เพิ่มขึ้นนะแล้วก็เพิ่มขึ้นมา 1.2 ปีต่อปีเปอร์เซ็นต์ year on year เนี่ยนะครับส่วนดัชนีราคาวัสดุก่อสร้างนะหรือว่า CMI ลดลงนะลดลงมากกว่าเดือนมกราคมหมายความว่าไงการก่อสร้างนะครับมันลดลงมันโน่นมันนี่วันนี้เนี่ยก็เลยเดี๋ยวจะมีนะครับเรื่องของคอนโดกับบ้านจัดสรรเหลือขายมาฝากกันนะครับไปดูหน้าถัดไปนะครับดูหน้าถัดไปนะครับนี่คือนะคะก็จะพูดถึงรายการต่างๆที่อาจจะเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะคะเนี่ยราคาสินค้าที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นข้าวสารเจ้าข้าวสารเหนียวปลานิลไข่ไก่นมสดอาหารเช้าก็คือคอนเฟลกนะครับกับข้าวสำเร็จรูปอาหารถุงนะครับอาหารกลางวันคือข้าวราดแกงน้ำตาลทรายค่าเช่าบ้านน้ำมันเชื้อเพลิงและแก๊สโซฮอล์และเบนซินนะอันนี้ก็คือที่ปรับเพิ่มขึ้นส่วนที่ปรับลดลงก็คือเนื้อสุกรปลาทูกุ้งขาวแตงกวาผักกาดขาวมะนาวกระเทียมลองกองน้ำมันพืชค่ากระแสไฟฟ้าผงซักฟอกน้ำมันเชื้อเพลิงก็คือดีเซลคุณผู้ฟังเลยครับคิดว่าอาหารพวกนี้เนี่ยมันปรับตัวลงไหมมันปรับตัวลดลงหรือเปล่าหรือปรับตัวเพิ่มขึ้นไหมนะครับอันนี้ก็จะต้องดูนะว่าสุดท้ายแล้วเงินในกระเป๋าเราที่มีอยู่ณเวลานี้เนี่ยครับจะยังไงกันแล้วก็นี่ก็เป็นดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับปีต่อปีนะครับไปดูหน้าถัดไปหน้าสุดท้ายนะครับดูหน้าสุดท้ายครับดัชนีอันนี้ไม่รวมอาหารสดแล้วก็พลังงานนะคะอันนี้เป็น core CPI นะครับไม่รวมอาหารสดและพลังงานก็ปรากฏว่านี่แหละกุมภาพันธ์นะครับอย่างที่เรียนไงว่ามันเพิ่มขึ้นนะแต่ว่าเพิ่มขึ้นเนี่ยอัตราที่ลดลงเพราะมกราคมเนี่ย
มันเพิ่มขึ้น 0.52 แต่ว่ากุมภาพันธ์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเพียง 0.43 อย่างที่บอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคาสินค้าหลายๆรายการเนี่ยมันมีการปรับตัวลดลงนะครับอันนี้ก็นะเป็นปีต่อปีถ้าเดือนต่อเดือนนะครับนี่เท่ากันนะมกรากับกุมภาแล้วถ้า2เดือนกับ2เดือนนะครับมกรากุมภา67ก็อยู่ที่ 0.7% ครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ